ดีครับนี่ก็มาหลิวคลองครับหมายเดิมอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูปลาขึ้นในคลองขึ้นเยอะมากครับดูปลาขึ้นครับที่ผมจะตกผมแหวกหญ้าไปแล้วครับลูกสวายครับขึ้นเป็นฝูงเลยครับก็ขึ้นประมาณนี้ครับปลายิ่งกว่าปลาวัดอีกบางคนก็ว่าปลาวัดปลาบ่อบ้างครับไม่ใช่นะครับมันเป็นคลองครับไม่มีวัดนะครับแถวนี้ไม่มีวัดไม่มีวัดครับข้างหลังก็เป็นรั้วครับรั้วเป็นหญ้ารกๆเลยครับรั้วเหล็กนะครับคลองยาวไปครับคลองนี้ก็อยู่แถวบางเสาธงนะครับสมุทรปราการชื่อคลองสนามพีครับก็เห็นหลายคลิปมีคนขอพิกัดก็จะบอกไว้ในคลิปเลยแล้วกันครับนะครับตรงที่ผมจะตกผมก็แบกหญ้าไว้เรียบร้อยครับโอเคครับดูกันเลยครับอันนี้ก็ลองตกระยะ4-5ดูก่อนเดี๋ยวจะกลัวแบบหนักๆเลยน้ำจะไหลถ้าตกไม่ได้ดูทุ่นไม่ได้ก็จะเปลี่ยน36สวายครับแหลกครับเห็นมันขึ้นแล้วมั่นใจมากว่ากินแน่เม็ดแหลกขึ้นเยอะจริงๆลูกสวายลองดูอีกสักเม็ดหนึ่งครับ4-5แต่มันตกลำบากนะครับ4-5น้ำมันไหลต้องเอา36ดูสักเม็ดหนึ่งแล้วค่อยเปลี่ยนเอา36ออกมา
นะครับ จะเป็นลูกสวายเหมือนเดิมลูกสวายเหมือนเดิมตัวเล็กปวดตัวใหญ่ตอนนี้ก็เปลี่ยนพันธุ์มาเป็น36เรียบร้อยแล้วนัด36ก็ยังพัดเอียงทุ่นเอียงย้ายมุมกล้องหนะครับศกมาแล้วครับศกกับตัวนี้ไม่ใช่สวายไม่เคยพลาดเลยครับหมายนี้ยี่ศกแหครับแต่แหสวายเงียบไปแล้วนะครับ2 ตัวเงียบไปเลยตั้งแต่เปลี่ยนพัน36มาไม่กินเลยครับสวายถูกกระแหนเข้าเป็นฝูงเลยมั้งครับ
หินน้อยศกครับอันนี้ไม่ค่อยกิน มันจะกินดีครับตอนเช้าพอสายๆมาเงียบนินครับนินครับตัวพอใช้ได้ครับตามคลองตัวขนาดแหยงครับเงียบจริงๆครับ หาไส้เดือนมาได้10 กว่าตัวครับเล่นไส้เดือนซะเลยครับไส้เดือนเข้าไปปลานิลนะครับต้องเจอไส้เดือนหลุดครับเมื่อกี้นี่นะครับไส้เดือนเป็นไงครับหลาดครับฝนตกแล้วครับฝน
นมาไล่แล้วครับต้องกลับแล้วครับดูปลาวันนี้ตายหมดนะปลาสก3 ตัว 4 ตัวปลาสวาย2 ตัวปลานิล5-6 ตัวพอได้อยู่ครับอันนี้แต่ไม่กินเหมือนที่คิดไว้ครับตอนเข้ามาเห็นปลาขึ้นโอ้คิดว่าจะกินดีไหนได้ครับไม่ค่อยกินครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ